เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนเหมือนเตือนว่าใกล้สิ้นใจไม่ใช่เพื่อไม่ให้ระบบกรองหมักหมมสกปรกจนเกินไปส่วนตัวผมจะล้างระบบกรองเดือนละครั้งโดยล้างกรองอ่างปาเกเรวันหยุดสุดสัปดาห์ท้ายสุดของเดือนและสัปดาห์แรกของเดือนเป็นของตู้ปลาหลักวันนี้ก็ถึงคิวของอ่างปาเกเรไปครับไปล้างกรองกันสวัสดีครับจุกน้อยชาแนลช่องสัพเพเหระก่อนจะไปล้างกรองกันก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องจุกน้อยชาแนลเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับสำหรับอ่างปาเกเรแบบพลาสติกชุดพร้อมเลี้ยงโดยก้อยโค้ยเฮาส์ก็เป็นระบบกรองบนหลักการก็คือปั๊มน้ำดึงน้ำในอ่างปลาด้านล่างขึ้นมาผ่านใยกรองกายภาพและวัสดุกรองชีวภาพน้ำที่ผ่านระบบกรองแล้วก็จะไหลกลับลงคืนสู่อ่างหลักการเหมือนกันทุกระบบกรองครับขั้นตอนแรกเลยผมก็จะปิดสวิตช์ไฟปั๊มน้ำหลอด UV ปล่อยให้น้ำในระบบกรองไหลลงสู่อ่างด้านล่างจนหมดเหตุผลที่ผมยังไม่ยกวัสดุกรองออกทำไมต้องรอให้น้ำแห้งก่อนเพราะถ้ายกวัสดุกรองออกเลยจะทำให้น้ำที่ไหลลงสู่อ่างด้านล่างขุ่นข้องหมองใจนั่นเองครับ ช่วงระหว่างที่รอให้น้ำในกรองแห้งก็ยกหลังคาอ่างและฝาตะแกรงออกวางไว้ด้านข้างก่อนข้อกั้นอ่างก็ยกออกไปวางให้ไกลลูกหูลูกตาเกะกะ ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้วางกั้นแล้วนะครับเนื่องจากมันขวางทางลมทำให้น้ำในอ่างปาเกเรอุณหภูมิสูงก็กวาดพื้นซะหน่อยนึงจากนั้นก็นำภาชนะสำหรับใส่วัสดุกรองมาเตรียมไว้ครับใยกรองละเอียดนี่ผมก็จะเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ยกชั้นกรองชั้นบนสุดออกล้างหลอด UV ในชั้นที่2ซะหน่อยครับถูขัดพอชื่นใจเอาห้อยไว้ก่อนซึ่งน้ำที่ไหลผ่านชั้นนี้จะไม่ท่วมผมก็เลยใช้ถาดแก้วรองให้หลอด UV จมน้ำเพื่อจุดประสงค์ในการกำจัดเชื้อโรคให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับเทน้ำในถาดแก้วแล้วก็ยกออกไปล้างครับด้านล่างถาดแก้วผมรองด้วยใยกรองหยาบเพื่อให้แสงของหลอด UV เล็ดลอดออกไปกระทบวัสดุกรองที่อยู่ชั้นล่างให้น้อยที่สุดก็ยกออกไปฉีดล้างทำความสะอาดเช่นกันครับเมื่อน้ำในระบบกรองไหลลงอ่างจนหมดก็ยกหัวทรายปั๊มลมในกรองออกแล้วก็ยกชั้นกรองชั้นสุดท้ายที่อัดแน่นไปด้วยวัสดุกรองที่มีรูพรุนออกมาทั้งกระบี่เลยครับแล้วก็ค่อยๆยกวัสดุกรองออกมาลงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ขอยกเบาๆนะครับเดี๋ยว Nitrifying แบคทีเรียจะตกใจตื่นจากนั้นก็ตักน้ำในอ่างนี่แหละครับใส่ไปในภาชนะเพื่อทำการล้างวัสดุกรองข้อห้ามใช้น้ำประปาล้างวัสดุกรองโดยตรงเด็ดขาดนะครับเพราะคุณจะกลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นที่ใช้คลอรีนในน้ำประปาสังหารหมู่ Nitrifying แบคทีเรียจนกลับสวรรค์แล้วก็ไม่ต้องล้างขัดถูจนสะอาดมากมายครับไม่ต้องไปพึ่งแดดนะถ้าไม่อยากนับหนึ่งเริ่มต้นเลี้ยงแบคทีเรียกันใหม่ระหว่างนี้ก็เอาชั้นกรองต่างๆไปล้างให้สะอาดด้วยน้ำประปาอันนี้นี่ขัดสีฉวีวันได้นะครับผมอนุญาตใยกรองหยาบก็ฉีดล้างให้เอี่ยมไปเลยครับแผ่นหนึ่งเนี่ยใช้แล้วเอามาล้างได้หลายรอบอายุการใช้งานปีหนึ่งผมว่าได้ครับจนกว่ามันจะเปื่อยยุ่ยค่อยเปลี่ยนใหม่ชั้นกรองที่เหลือก็ล้างขัดครับถาดแก้วรองหลอด UV ไหนวันนี้ก็ล้างกรองกันแล้วนะครับก็ขัดกระจกอ่างให้เอี่ยมก็จะได้เห็นปลาเกเรชัดๆขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเห็นว่าหลอดฮีเตอร์ตะไคร่เริ่มเกาะเยอะปั๊มน้ำเริ่มเขียวแป๊ดก็ออกมาขัดล้างได้ครับแต่ผมเพิ่งขัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็เลยปล่อยไปก่อนครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ก็ยกชั้นกรองกลับมาวางบนอ่างที่เดิมเอาหัวทรายปั๊มอากาศใส่กลับลงไปก็ย้ำครั้งที่100ครับกระบวนการย่อยสลายแอมโมเนียของ Nitrifying ใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายบางทีอาจจะใช้ออกซิเจนมากกว่าปลา2ตัวในอ่างซะอีกใส่หัวทรายลงไปให้กับ Nitrifying ก็จะดีมากๆนั่นเองครับแต่3หัวแบบนี้ก็เวอร์ไปแล้วก็เขย่าวัสดุกรองลูกบอล545ประสิทธิภาพโดยโค้ยครับในน้ำที่แช่อยู่เบาๆก็พอครับให้เศษฝุ่นผงปฏิกูลต่างๆหลุดออกก็สามารถยกลงกลับไปไว้ในชั้นกรองตามเดิมครับคลิปนี้นี่ผมอัดไว้ก่อนหน้าที่จะได้หินดาว Starstone วัสดุกรองประสิทธิภาพสูงรุ่นใหม่ล่าสุดโดยโค้ยครับเช่นกันสนใจก็สามารถจิ้มไปดูตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านมุมขวาบนได้เลยนะครับเป็นไง สีน่ากินไหมฮะ คนเลี้ยงปลาก็อย่างเงี้ยครับมือก็ต้องจุ่มขี้ปลาทาดปลาชัดๆก็วางชั้นกรองที่เหลือกลับที่เดิมหลอด UV ต่อท่อปั๊มน้ำตามด้วยใยกรองละเอียดจากนั้นก็เปิดสวิตช์ไฟปั๊มน้ำและหลอด UV ได้เลยครับรอจนน้ำท่วมวัสดุกรองทั้งหมดทำไมน้ำถึงต้องท่วมวัสดุกรองทั้งหมดคำตอบคือถ้ามันแห้ง Nitrifying Bacteria ก็ไม่สามารถไปสร้างชั้นฟิล์มเกาะอาศัยอยู่บนพื้นผิวของวัสดุกรองรวมถึงน้ำที่ไหลเวียนเองครับที่นำพาของเสียของปลาในรูปแบบของแอมโมเนียมาให้ Nitrifying รับประทานย่อยสลายเป็นไนไตรท์ไนเตรตอีกต่อหนึ่งช่วงนี้ก็ดูว่าน้ำในอ่างเนี่ยหายไปแค่ไหนก็สามารถดูตรงตำแหน่งตะไคร่ที่เกาะขอบอ่างก็จัดการเติมน้ำใหม่ไม่มีคลอรีนกลับลงไปให้ระดับน้ำเท่าเดิมคือมีเพื่อนๆเนี่ยหลายท่านถามผมมากันเยอะเลยนะครับว่าแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำล้างกรองแบบ 100% เนี่ยต้องทำอย่างไรอันนี้ผมก็พอทราบนะครับจากประสบการณ์เลี้ยงปลาแต่ไม่ได้ประกวดปลามาปีกว่าๆแต่ผมไม่เคยเปลี่ยนน้ำยกร้อยมาตลอดชีวิตการเลี้ยงปลาของผมเลยครับคือ 40% เนี่ยน่าจะมากที่สุดที่เคยเปลี่ยนแล้วทำไมนะเหรอก็คือมันเปลืองน้ำคือมันเสี่ยงกับการที่น้องๆเนี่ยต้องเจอสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันครับอุณหภูมิน้ำค่าอ่อนกระด้าง pH ต่างๆจะเปลี่ยนยกร้อยต้องยอมรับความเสี่ยงที่ปลาอาจปรับตัวไม่ทันน็อกน้ำคือผมไม่อยากเสี่ยงครับชีวิตพวกเขามีค่าเกินกว่าจะเสี่ยงเปลี่ยนปริมาณน้อยๆแต่บ่อยๆดีกว่าครับค่าน้ำต่างๆจะได้ไม่แปรผกผันจนเกินไปที่น้องปลาจะรับได้ครับก็จัดระเบียบกันนิดนึงจากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือ Nitrifying Bacteria สำเร็จรูปแบรนด์โค้ยครับอีกแล้วใส่เติมทดแทนส่วนหนึ่งของแบคทีเรียที่สูญหายจากการโดนถล่มล้างบางใส่นิดเดียวก็พอครับเปลืองก็ไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยว Nitrifying ที่เหลืออยู่กับของใหม่ลงไปก็จะกระดุกกระดิกออกลูกออกหลานเพิ่มเติมช่วยอีกส่วนหนึ่งด้วยระบบกรองก็จะกลับมาทำงานสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมครับปิดฝากรองฝาอ่างก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมลองจับเวลาในการล้างเนี่ยใช้เวลาประมาณ30นาทีเท่านั้นเองครับหากเพื่อนๆสนใจอ่างพลาสติกชุดพร้อมเลี้ยงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook Fanpage ก้อยโคยเฮาส์ได้โดยตรงเลยนะครับพอหลังไมค์มาถามผมเนี่ยผมก็บอกให้ไปติดต่อทางเพจอยู่ดีส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงแล้วกันนะครับนะจ๊ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ขอบคุณที่รับชมจุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม